สวัสดีครับชาว Tattoo Brother สักแต่พูดวันนี้ผมพามาเที่ยวบ้านของดีเจแมนแบดบอยคนนี้ผมรู้จักแมนมานานมากแล้วตอนรู้จักกับแมนใหม่ๆเนี่ยแมนเนี่ยแทบจะไม่มีรอยสักเลยนะฮะแต่โคตรแบดบอยเลยผมบอกให้แต่ตอนนี้เขาสักซึ่งเรื่องราวของแมนเนี่ยผมมีการพูดคุยกันมาเบื้องต้นแล้วนะฮะเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากแล้ววันนี้ให้เกียรติเรานะฮะมาที่บ้านแมนจริงๆไม่อยากไปเจอแมนหรอกอยากเจอใบเตยมากกว่าป้าลุยบ้านแมนกันโอ้โหใหญ่มากวันนี้แมนน้อยใจมากคุณผู้ชมครับตอนแรกเราประชุมกันว่ารายการนี้ต้องมีผมด้วยเป็นพิธีกรแล้วพอคุยกันร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บปอก็ทำคนเดียวเฉยเลยซึ่งมันเหนื่อยนะพี่วันไหนพี่ไม่อยู่ผมจะได้ไปแทนได้พูดแล้วนะไม่ก็เห็นน้องมันยุ่งไงขึ้นชกมวยแม่งชกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นครับพี่แต่ละคนนี่หน้าตาพระเอกเนี่ยนะก็ผมชกหมดอ่ะ19 คนนะผมชกได้หมดชกจริงเจ็บจริงมาชกจริงเจ็บจริงครับต่อยว่าเล่นนะครับหยอกนี่มาปุ๊บแต่งคันนี้ผมชอบมากคือคันนี้เนี่ยผมบอกกันเลยผมมีคันหนึ่งซื้อก็เพราะว่าแมนเนี่ยแหละบอกว่ามันขับดีเหมือนเป็นตัวแทนเลยใช่แล้วเสร็จปุ๊บแต่งให้ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยตามไหมไม่มีตังค์เลยก็รายการนี้แหละที่จะทำให้หมดสปอนเซอร์ครับรบกวนนะฮะตอนนี้หมดอยู่นะพาลุยกันดีกว่าโอ้โหชอบเตียงว่ะนี่แหละพี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้สัมผัสเตียงรีบพึ่งจริงว่าเพิ่งนอน2 วันแรกเองนะจริงว่าจริงครับอันนี้ใบเตยยังไม่ได้มานอนนะดิมาแต่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จคือใช่เตียงยังไม่เสร็จเตียงพี่บอลนี่รายการอะไรเนี่ยยังไม่เสร็จดีอันนี้ผมเพิ่งแกะเตียงทำเตียงใหม่โหกะมาแล้วคิดถึงน้องไม่ได้กลิ่นน้องมาพูดถึงเรื่องรอยสักเลยตรงประเด็นได้เลยคือผมจำได้ผมรู้จักแมนเป็น10 ปีแล้วช่วงก่อนเนี่ยมึงตัวเฮลเลยอ่ะคือเมื่อไหร่เพื่อนมีเรื่องปุ๊บไอแมนแม่งคนแรกที่ลุยกูจำได้เลยเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นคนที่อาจจะไม่อยากให้น้องเป็นตัวอย่างนะวันนี้ก็จะเป็นบทเรียนด้วยบางทีการออกตัวหรือรักใครมากเกินไปโดยไม่มีเหตุผลเพราะว่าบางครั้งเพื่อนเราอาจจะผิดเสร็จปุ๊บผมก็จำได้ตอนนั้นแมนไม่มีรอยสักนี่ว่าใช่แล้วคุณบวชครับตั้งแต่แมนบวชเนี่ยถ้าที่ผมรู้มาเนี่ยชีวิตคุณแม่งเปลี่ยนไปทางที่ดีมากเอาเล่าคร่าวๆมันเป็นยังไงคร่าวๆนี่ก็คือมึงบวชทำไมก่อนดีกว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณยายผมเนี่ยอายุเยอะแล้วครับแล้วคุณยายเคยขอไว้ว่าถ้ายายตายบวชให้ยายด้วยนะผมก็บอกยายว่ายายตายแล้วจะไปเห็นได้ไงอ่ะผมคิดอย่างนี้แม่มึงพี่เว้ยฟังนะครับคืออย่างนี้ฮะวันนี้ผมคิดถึงยายยังไม่รู้เลยยายอยู่นะแต่วันนั้นที่ยายมีชีวิตอยู่ใครก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่คนที่คุณรักที่มีชีวิตคุณอยากทำอะไรคุณต้องทำเลยคุณรอไม่ได้แล้วผมสึกไม่กี่ปีเดียวคุณยายผมก็เสียชีวิตแต่ผมก็ดีใจที่คุณยายได้ไปตักบาตรนี่มันเป็นสิ่งที่ผมจะไม่เสียดายนี่เฮ้ยอะไรเลยพูดถูกมากเลยหลังจากนั้นครับศีลสมาธิปัญญาที่เคยเรียนมาทั้งหมดเกิดขึ้นในวันที่ผมตั้งใจบวชทั้งหมดเกือบ30 วันผมไม่ผิดศีลสักข้อเดียวณตอนนั้นเนี่ยคือแมนไปบวชเพราะให้ยายเลยคือไม่ได้คิดว่าแบบอยากไปบวชเพราะเหตุผลอื่นตอนนั้นกะทำให้ยายในหลวงรัชกาลที่9คุณพ่อคุณแม่อันนี้ความในใจทั้งหมดนี้แต่ยายผมเป็นหลักผมพูดตรงๆมาพูดถึงเรื่องนี้ครับผมทำไมถึงเป็นตุ้ยนโมเซิร์ชในเน็ตผมเห็นหลังหนุมานที่เขาสักให้ใครก็ไม่ทราบแล้วก็เป็นรูปพระพุทธรูปผมรู้สึกว่าลายเส้นเนี่ยมันถูกชะตามากเดี๋ยวนี้แบบวิวัฒนาการรอยสักมันเป็นอย่างนี้ด้วยหรือว่าคนนี้เป็นศิลปินผมไปเจอมาแล้วครับผมสุดยอดมากผมพอไปเจอเขาปุ๊บผมผิดหวังมากครับเขารั่วมากเขาเล่นนะเดี๋ยวต้องเติมด้วยเดี๋ยวไปเติมด้วยรออยู่นะครับรอมี1,000 ล้านก่อนโอ้โหมึงรอมี1,000 ล้านเลยใช่ครับผมผมจะว่าธุรกิจดีนะต้องดีเพราะอะไรพี่มึงหวังเป็น1,000 ล้านเลยผมจะบอกให้น้องไม่ต้องมีเป็น1,000ก็ได้แต่อย่าเดือดร้อนคนอื่นเมื่อไหร่เหมือนพี่ปอก็เป็นไอดอลคนหนึ่งเลยคือพี่ปอเป็นคนสักทั้งตัวตั้งแต่ยุคที่แม่งยังไม่มีใครสักแล้วก็ยังมีงานทำได้ซึ่งแปลกมากตอนแรกเขาผมเป็นพี่ปอแม่งเป็นโจรเม็กซิกันแม่งไปทำคดีอะไรมาเขาน่ารักนะผู้ชายต่อชอบลายพี่ตุ้ยทำไมถึงเลือกที่สักหนุมานผมชอบอ่านรามเกียรติ์แม่ผมมีโรงเรียนสอนรำตระกูลผมเป็นนางรำหนุมานเป็นตัวละครที่เท่เด็กๆคนไหนก็ชอบครับหนุมานโดนลมแล้วฟื้นหนุมานมีพลังเยอะแยะมากมายหนุมานไม่มีวันตายบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณนะถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งในตัวละครมีโอกาสนะผมรักเขาคุณเป็นหนุมานและที่สำคัญภรรยา200 คนหนุมาน
แต่ผมมีได้คนเดียว คนนี้กี่คนละ คนเดียวดิ มามาครับแล้วเสร็จปุ๊บมึงมานี่เสือดำร่วมรบไปด้วยกันทำไมถึงเป็นเสือดำผมชอบเสือดำผมรู้สึกว่าเสือดำเนี่ยตายฟรีตอนแรกบอกเสือดำไม่มีวันตายไม่ใช่นะตายฟรีด้วยพูดเล่นครับอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเจ้าสัวคนนั้นพูดจริงอ่ะอย่าทำอีกนะผมรู้สึกว่าเสือดำเป็นสัตว์ที่เป็นสปีชีส์ที่ด้อยแต่เขาดันเด่นคือความจริงแล้วเขาคือเสือดาวนี่แหละแต่เสือดำมันหายากและพี่คิดดูเวลาอยู่ในป่าตอนเวลาล่าเหยื่อท้องร้องกูกำลังแบบที่แบบแมนไม่เป็นคนมีความคิดกว่าที่ผมคิดเยอะกับเข้าโหมดซีเรียสครับเสือดำเป็นสัตว์ที่ลึกลับแล้วก็เป็นสัตว์ที่แบบว่าหายากแล้วผมรู้สึกว่าเหยื่อจะไม่มีทางรู้ตัวเลยว่าเขาจะกินหรือว่าเขาจะล่าอะไรแล้วเขาเป็นสัตว์ที่สง่างามมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเสืออยู่ในป่าคนเดียวโดยที่ศัตรูทางธรรมชาติน้อยที่สุดการที่อยู่คนเดียวแล้วแบบมันสันโดษนะพี่แล้วมันต้องเจออะไรหลายอย่างมากกระทิงหรืออะไรก็รอดมาได้ผมรู้สึกว่าเสือเป็นสัตว์ที่ลึกลับและมีพลังก็เลยอยู่ตรงนี้ต่อมาครับข้างหลังนี้ก็เป็นเสือโคร่งเป็นงานรุ่นพี่ผมเฮ้ยนี่มันเหมือนงานพี่อู๊ดเลยนี่หว่าใช่ครับอันเนี้ยพี่อู๊ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เก่งแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยทำอะไรเราจะสนับสนุนก็เลยมีงานพี่อู๊ดอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ต่อมาด้วยตุ้ยเพิ่มเสริมให้ครับเป็นเหมือนจิตวิญญาณของเสืออันนี้คือตุ้ยนโมเป็นคนเสริมให้เองหมดเลยถูกต้องแต่ที่ผมคิดเองคืออันนี้ยันอิติปิโสเวลาปุ๊บศอกใช่ยกมือไหว้ใครอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ป้องกันเป็นยันที่คิดเองที่ดูแล้วว่ายันเนี้ยสวยน่าจะมาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอตรงนี้ปุ๊บตังหมดไม่หรอกคือยังคิดว่าเฮ้ยผมยังงานของคุณแม่เนี่ยผมต้องเข้าเฝ้าการที่เรามีเยอะไปเราต้องพับเสื้ออะไรก็อย่างน้อยเราก็ยังคิดก่อนไงก็อย่างที่บอกพี่ปอว่าถ้าผมมี1,000 ล้านเมื่อไหร่ผมจะเต็มตัวเหมือนพี่เลยครับผมมันทำให้พี่คิดถึงเทปเดี๋ยวอยากให้ไปดูนะเทปของชัดบอดี้สแลมเป็นเทปแรกๆไอ้ชัดสักอยู่ข้างเดียวเลยครับผมอีกข้างมันไม่สักตอนสมัยนั้นทำไมรู้ป่ะทำไมพี่ที่บ้านเป็นครูเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้หันทักถ้าต้องถ่ายรูปกับที่บ้านมันต้องหันข้างนี้ลองไปดูเทปนั้นชัดบอดี้สแลมมึงกลับมานี่ยังมีนี่อีกเดี๋ยวมึงถอดเลยอันนี้คือถกกันอันนี้คือเนเจอร์ถกก็เดี๋ยวเราค่อยโชว์เต็มเนเจอร์คือนามสกุลผมครับก็คือกุญชรณอยุธยาครับผมเราเลี้ยงช้างมาตั้งแต่รัชกาลที่2แล้วผมเนี่ยจะมีความผูกพันกับช้างมากๆสังเกตถ้าพี่ปอตาม IG เนี่ยผมจะชอบไปเลี้ยงช้างล่าสุดคุณขี่หลังช้างอยู่จำได้เมื่อไม่นานมานี้ที่คุณลองผมรู้สึกว่าผมจะกู๊ดลักตลอดแล้วผมรู้สึกว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองด้วยแล้วก็เป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์ข้างหลังเนี่ยเป็นยานโบราณตอนนี้มึงลบผมใช่แต่ผมจะพูดแบบว่าไม่ใช่ไม่ดีอะไรอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเราบอกชื่ออาจารย์ใช่ไหมอาจารย์แมวตอนที่ไปสักความคิดแรกที่ไปสักอาจารย์แมวเพราะแอนเจลิน่าโจลี่ไปสักนี่อย่างเดียวเลยเหรอมันก็จริงๆอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวก่อนมึงสำหรับผมนะคือมึงคิดว่าแอนเจลิน่าโจลี่ยังไปสักเลยใช่เราก็เลยคิดว่าของต้องดีอาจจะดังถึงขั้นฮอลลีวูดเหมือนเขาโอเคคิดอย่างนั้นไงมึงเลยไปสักเคยสักโอเคครับผมแล้วสักอยู่นานไหมฮะตอนนั้นหลายปีแล้วมันส่งผลกระทบกับชีวิตไหมเอางี้พอหลังจากนั้นจะย่อพอสักปุ๊บเนี่ยมันต้องมีความมั่นใจแปลกๆอะไรอุ้ยเป็นยันแบบโอ้โหคนนี้ไปเจอพระคนหนึ่งที่เขาเป็นพระปฏิบัติดีที่ผมนับถือที่อยุธยาเขาไม่เคยรู้เลยว่าผมสักแต่เขาเห็นผมวันแรกเหมือนพี่ปอใส่เสื้ออย่างเงี้ยผมใส่เสื้อเชิ้ตด้วยไปสักอะไรมาเฮ้ยไปตรงนี้ก็วะตรงนี้ก็วะไม่ใช่ที่มันเป็นอักขระโบราณรู้ไหมว่าพรหมที่อยู่เบื้องบนเขาไม่ชอบไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่สักแล้วไม่ดีถูกไหมถูกต้องมันต้องดูภูมิหลังเราว่าเราเป็นยังไงคืออย่างนี้ครับบางทีอ่ะคนที่สักเขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ยังมีเมียมีลูกเขาไม่ใช่เกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อเปิดบางทีช่วงนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ผมไม่ได้ว่าเขาแต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบคนนี้มาทักอาจารย์ท่านนี้มาทักใช่แล้วผมก็ตกใจว่าความจริงแล้วผมจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะมากจริงไอ้เนี่ยการที่เราคิดว่าเราสักแล้วเราจะไปได้ไกลกลับไม่ใช่มันเหมือนทุกวันนี้ในเน็ตที่คนไปดูว่าค
คนโดนผีเข้าเอาของออกหมอที่อ้วกไปรับขันครูมามันมีจริงครับเพราะว่าบางสิ่งเนี่ยเราแค่กราบเท้าพ่อแม่สูงสุดแล้วสำหรับผมตอนนี้ไม่มีใครที่จะดีกับเราเท่าพ่อแม่ถูกไหมแล้วเราจะไปหาใครที่ไหนทำไมพี่ถามนิดนึง ถามเลยแมนรู้ได้ไงว่าเป็นยันอาจจะเป็นลายอื่นก็ได้เขาบอกได้เลยพระท่านบอกเลยว่าเป็นยันนี้ยันแบบนี้ลักษณะนี้ซึ่งเขาไม่เห็นหลังแล้วผมมันเสือกสักทั้งสามตอนกะเอาแบบฮอลลีวูดเลยใช่ไหมพาเขาไปเป็นเพื่อนพาเขาเป็นเพื่อนมานี่มาเพิ่มมานี่มาอาจารย์แมวก็จัดให้อาจารย์แมวเขาจัดเป็นโลโก้เขาเลยแมวยังเล่นซะอันนี้เล่าให้ฟังนอกจากลายนี้แล้วข้างหลังมีอะไรอีกไหมข้างหลังก็มีแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะว่าแต่ว่าในอนาคตดีกว่าในอนาคตดีกว่าก็กำลังจะคิดว่าตอนนี้หลังพักเกลี้ยงแล้วก็กำลังจะคิดงานไทยๆเหมือนเดิมผมชอบไทยนีโอสไตล์ผมรู้สึกว่าเวลาถอดเสื้อแล้วฝรั่งแม่งชอบถามว่าส่วนมากนะจะเป็นงานญี่ปุ่นซะมากกว่าที่เราเจอมังกรปลาครับซึ่งมันไม่เป็นแล้วแต่ความชอบแต่เนเจอร์ผมอะผมหน้าผมด้วยการงานผมรู้สึกว่าถ้าเราถอดเสื้อออกมาแล้วแม่งเป็นแบบลายกระหนกความเป็นไทยมันจะเป็นความเป็นไทยมากแต่ว่าให้มันเป็นไทยที่แม่งเท่ๆผมจะรู้สึกว่าฝรั่งจะได้เอาไปสักเหมือนกันแล้วคิดไว้ยังว่าจะสักลายอะไรผมจะสักปีเกิดคุณแม่คือกระต่ายตอนนี้ผมคิดเป็นกระต่ายไว้ก่อนผมคิดไว้ในหัวกระต่ายไทยกระต่ายงานเหมือนอาจารย์ถวันบวกอาจารย์เฉลิมชัยแต่ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็คือใหญ่ๆข้างหลังใช่แล้วก็จะมีเอลวิสมาผมตกใจมึงยังไม่มีเอลวิสเพสลีย์ผมไม่ได้ก๊อปปี้พี่ผมเข้าใจแล้วเพราะว่าเขาจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปก็จะมีในกระต่ายเนี่ยก็จะมีเจ้าเอลวิสก็อย่างหมาแมงเขาเพิ่งเสียไปขอเรียกพูดเสียนะมันเหมือนเป็นญาติสนิทของไอ้แมนเลยรักมากสุดท้ายนี้ให้แมนฝากเอาจากตัวตนประสบการณ์ในชีวิตแมนเนี่ยมึงผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านที่ผ่านห่างไปเยอะมากอ่ะเอาพี่รู้อ่ะมีอะไรจะเตือนน้องๆเขาหน่อยที่พวกที่แบบคิดว่าไอ้สักแม่งเฮลอ่ะต้องมีรอยสักถึงจะเก๋าถึงจะโกก็ฝากตรงนี้แล้วกันนะครับความจริงมีรอยสักไม่มีรอยสักก็คือมนุษย์เหมือนกันบางทีคนไม่มีรอยสักเขาก็เฟี้ยวฟ้าวมากกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่าการที่เราสักเนี่ยมันเป็นอัตลักษณ์หนึ่งคนจำง่ายนะครับสังเกตดูว่าคนที่เป็นนักเลงส่วนมากจริงๆเลยเนี่ยเอาจริงนะเขาจะไม่สักเพราะว่าการสักเนี่ยมันเหมือนการดราฟไว้แล้วว่าคุณเป็นคนนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะสักคุณต้องประสบความสำเร็จคุณต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นคุณต้องดูเด็กสมัยนี้13-14สักเป็นตาคิ้วยักษ์น้ำตาอะไรมึงจะทำงานอะไรก็ต้องเลือกงานมึงจะเป็นอินดี้ไม่ได้พ่อแม่มึงยังอยู่นะครับหมายถึงว่ามึงอย่าพึ่งขนาดนั้นแล้วมึงจะมานั่งโทษตัวเองไม่ได้นะไม่รับกูทำงานกูจะเลวกูจะแบดบอยทุยนะครับคุณต้องเฟี้ยวก่อนเฟี้ยวคืออะไรเฟี้ยวไม่ใช่เฟี้ยวยาเสพติดไม่ใช่เฟี้ยวตีรันฟันแทงไม่ใช่เฟี้ยวเรื่องผู้หญิงเฟี้ยวว่ามึงมีงานทำอะไรจบมหาลัยหรือยังหลังจากนั้นเนี่ยพอจบมหาลัยจะช่วยอะไรได้เยอะผมว่าสัก25ขึ้นแล้วคุณคิดได้แล้วคุณเลือกช่างศักดิ์ที่มีฝีมืออย่างพี่ตุ้ยหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องคิดให้ได้ก่อนต้องตกผลึกก่อนว่ารอยสักนั้นน่ะเวลาคุณมองแล้วว่ามันมีคุณค่าอะไรกับชีวิตคุณเป็นงานศิลปะที่ลบไม่ได้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยๆคิดนะครับแล้วก็เป็นคนดีของสังคมคุณจะได้การนับถืออีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่ในแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ในตัวของแมนเนี่ยแมนพูดถึงตุ้ยนโมบ่อยมากฉะนั้นชาวทูบราเตอร์สักแต่พูดเดี๋ยวเทปหน้าผมจะพาคุณไปรู้จักตัวตนของตุ้ยนโมงานเนี่ยอยู่หลังคนมาเยอะมากหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวตนของตุ้ยนโมเป็นยังไงแล้วไม่ชอบออกตัวด้วยเชื่อป่ะพี่ปอครับคุยแค่อินสปิเรชันอ่ะผู้ชายคนนี้แม่งวาดกระดาษด้วยคำพูดของเราอ่ะภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะคือคุณพูดเป็นคำพูดแล้วเขาก็วาดพี่ผมนี้พี่ชาติตระกูลผมพี่ช้างพี่เหรอเหรอสักพักงานที่แบบว่ากูเชื่อแล้วตอนแรกมึงไอ้ที่มึงจะเวิร์กไหมวะเนี่ยเดี๋ยวพอคุณดูเทปเราเทปนี้เนี่ยอีก2 วันไอ้แมนจะขึ้นชกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ว่าไอ้คนสมประมาทกันเนี่ยที่บอกว่าไปดูหมากัดกันเนี่ยน่าจะมันกว่ามึงจะเป็นยังไงพวกนี้ก็หมากัดกันเนี่ยแหละครับมึงชกกับใครชกกับคุณเติ้ลธนพลครับผมคือคุณบอกให้เลยใช่ไหมว่าคุณชกกันจริงๆนะจริงๆครับไม่แบบพระเอกมานักแสดงไม่มีครับเขาก็พระเอกนะผู้ร้ายแต่วันนี้พระเอกส่วนมากเนี่ยในเรื่องเนี่ยตอนจบจะชนะตลอดแต่ครั้งนี้เนี่ยผู้ร้ายเนี่ยมันเป็นคิวบูไปดูแล้วกัน
มีเลือดอ่ะมีเลือดแน่นอน ผมพูดอย่างนี้ครับ ไม่ผมก็เขาอ่ะต้องมีอ่ะเพราะเรียนกันมาหลายเดือนแล้วก็ผมว่าคุณเต้นก็ต้องมีอาวุธแล้วล่ะนะครับผมก็เหมือนกันก็พร้อมนะพร้อมตลอดอีก2 วันยังขึ้นชกนะใช่ครับโชคดีครับแม่ได้พี่วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับนะขอบคุณ